วัสดีพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาเดินดูธรรมชาตินะครับแล้วก็ฟังเสียงนกเนาะก็ได้ยินแต่อยู่ใกล้ๆนะครับเป็นนกริวอยู่ไกลอยู่เหมือนกันนะครับก็ช่วงนี้นกก็ส่วนมากก็จะผัดขนนะครับนกยังไม่สู้ดีเนาะก็อีกสักเดือนกว่าๆน่าจะเริ่มออกต่อได้นะครับพี่น้องวันนี้ก็ว่าจะชวนจานทีบมานะครับแต่ก็ไม่ว่างนะครับเพราะว่าน่าจะเตรียมวันไหว้ใหญ่วันที่14นะถ้าผมเก็บบรรยากาศมาฝากครับพี่น้องน่าจะมีคนมาก่อนเราแล้วครับทำที่พักไว้นะครับก็เป็นร่องรอยเดี๋ยวเราเดินดูครับบรรยากาศโดยรวมรอบๆครับนี่ถ้ามาหน้าฝนเนี่ยเดินไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำน่าจะพัดแรงมากนะครับเนี่ยดูลักษณะแล้วเวลาเราเดินในป่านะครับต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ได้นะครับว่าข้างหน้าจะมีอะไรนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรบอกแจ้งเตือนนะครับรกมืดมากเลยครับพี่น้องเสียงอีกานะครับเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับขนาดเข้ามาในป่ายังใส่แมสปิดปากเลยครับพี่น้อง อะไรกันไม่รู้
ดูลักษณะหินครับ ดูรู อันนี้รูธรรมชาติเลยครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันทำไมมันเป็นรูแบบนี้เนาะบรรยากาศครับ ก็เก็บบรรยากาศ นี่ถ้ามาหน้าฝนนี่เดินไม่ได้นะครับ แถวนี้นะครับ แถวที่ผมเดินอยู่นี่เดินไม่ได้แน่นอนครับ ครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณพี่น้องอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับเผื่อจะมีคลิปใหม่ๆนะครับลงนะครับ จะได้รับชมก่อนใครนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม